เรามีเป้าหมายในการที่เราจะแค่ผัดกระเทียมกับพริกแห้งมันต้องฉุนแน่ๆเลยอ่ะกลิ่นหอมเลยล่ะครับหอมในวันยูคะแนน10ให้เท่าไหร่ให้10เลยเย้โอเคทำไมอาหารไทยมีแต่ฉุนขึ้นจมูกทั้งนั้นเลยสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วสรรหาอาหารที่เรียกว่าต้อง adapt มากๆเพราะว่าเราจะอยู่ในโหมดของหาวัตถุดิบที่เรามีอยู่เท่านั้นนะครับ คราวนี้ขอเป็นเมนูผัดเป็นผัดวุ้นเส้นวัตถุดิบที่ใช้มีขึ้นช่ายหรือผักชีใหญ่นะครับแล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลูกชิ้นซึ่งเป็นลูกชิ้นสำหรับคนทานมังสวิรัตินะครับแล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับซอสที่ใช้เป็น2ซอสนะมีโขลก3เกลือแล้วก็ซอสพริกไทยดำ2อันผสมเลยวันนี้แล้วก็ตัดน้ำตาลเล็กน้อยนะครับที่ขาดไม่ได้วันนี้นำเสนอเพราะว่าไม่เคยลองมาก่อนแต่วันนี้จะลองดูครับสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันแบบเผ็ดติดลิ้นนิดเนี่ย บ่มากใส่น้ำมันลงไปเรามีเป้าหมายในการที่เราจะแค่ผัดกระเทียมกับพริกแห้งมันต้องฉุนแน่ๆเลยอ่ะอย่าเยอะคุณยายอย่าเยอะเยอะคุณยายเยอะคั่วผัดพริกให้มันแบบว่ามีความเผ็ดติดลิ้นนิดหน่อยนะครับมันก็เริ่มมีกลิ่นแล้วนะฮะกลิ่นเป็นพริกแห้งหน่อยเนี่ยเราจะผัดให้กระเทียมแบบออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยนึงนะเอาลูกชิ้นลงไปเลยผัดลูกชิ้นพร้อมกับพริกให้มันแบบให้มันหอมติดเนื้อลูกชิ้นไปเลยโอเคทำไมอาหารไทยมีแต่ฉุนขึ้นจมูกทั้งนั้นเลยใส่ไปประมาณนี้นะครับประมาณสักน่าจะประมาณ1ถ้วยเนี่ยแหละโอเคก็จะลดความฉุนลงได้ความเป็นแม่ครัวของเราไม่เคยเพียบพร้อมเลยนะฮะคราวก่อนนี้ใช้มันเค็มครับช้อนชาพอบอกแล้ววันนี้จะไม่ลองมีอย่างอื่นเลยหอมจริงคือมันจะคล้ายๆกับอบวุ้นเส้นหน่อยแล้วก็ใช้ซอสพริกไทยดำโดยที่เราไม่ต้องเติมพริกไทยไม่ต้องเติมซีอิ๊วดำใดๆทั้งสิ้นใช้อันนี้เลยน้ำตาลลงไปประมาณ1ช้อนชาเหมือนกันครับพูนๆเลยนะกลิ่นหอมเลยล่ะครับหอมในวันยูมันง่ายไม่ต้องรอเยอะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยครับเราก็จะล่อให้วุ้นเส้นเขาดูดน้ำเข้าไปรอให้น้ำมันหวดไปนะครับเพิ่มไฟแม่มเลย ง่ายบอกแล้วว่าต้องง่ายโอเคหน้าตามันก็โอเคมากนะแต่กลิ่นมันเนี่ยโอเคกว่าเยอะเลยฮะเยอะกว่าหน้าตาเยอะเลยสุดยอดแล้วพอน้ำหวดปั๊บเราจะได้เส้นที่นุ่มพอดีเลยนะครับน้ำหวดแล้วครับปิดไฟใส่ผักลงไปปุ๊บขึ้นช่ายจะออกมาเป็นไงวะหน้าตามันน่ากินอ่ะเคาะให้เหมือนแบบครัวจีนนิดนึงเฮ้ยดูดีมากมายเสร็จแล้วครับหอมมากคุณจอมตอนนี้คุณต้องมาชิมกับเราก็มีกันอยู่ในบ้านแค่นี้นะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคอยเทสงานเราประจำนะครับเพราะว่าทางบ้านเนี่ยเขาลองกันเองเขาก็จะได้ชิมของเขากันเองนะหอมไหมกุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยไหม
นี่ใช้คู่กัน อร่อยเนาะ อร่อยมาก มากไหม หอมนุ่มว นี่ขนาดไม่มีขิงนะ อร่อยวะเมนูนี้บอกเลยว่า คะแนน 10 ให้เท่าไหร่ เอามาสุดเลย ให้ 10 เลย เย้โอเคใช้คู่กันนั่งสุดยอดจริงเลยมีกลิ่นหอมของพริกแห้งด้วยนะครับ อร่อยมากบอกเลย แล้วก็ต้องขอยอมรับเลยว่าเป็นการผสมผสานที่สุดยอดมากกว่านี้คือ2ตัวนี้มันใช้คู่กันแล้วไม่ต้องมีอย่างอื่นเลยไม่ต้องมีน้ำปลาไม่ต้องมีอะไรเลย แต่ต้องตัดน้ำตาลนิดนึงนะไม่ต้องมีซอสอื่นเลยครับ2ตัวคู่กันจบเฮ้ย Amazing โอเค2กษัตริย์ครับผมเลิศว่ะเป็นเมนูง่ายนะ แค่ซื้อวุ้นเส้นไว้ในบ้านนะครับแล้วก็เรามีเนื้อสัตว์หรือว่าจะไม่ใช้เนื้อสัตว์เลยก็ได้ แล้วแต่สำหรับคนที่ทานมังสวิรัติหรือบางคนอยากจะให้แบบมีรสหน้าตาแบบคุณได้กินเนื้อสัตว์หน่อยนึงอ่ะก็ไปเอาวีแกนมาก็ได้ หรือใช้เนื้อสัตว์จริงเลยก็ได้ครับบอกแล้วว่ารายการนี้พยายามสรรหาอาหารเมนูที่แบบง่ายๆทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องไปวุ่นวายเยอะแบบจะทำอะไรทั้งทีต้องไปช้อปปิ้งกับตลาดไปเอาไอ้นั่นมาไปเอาไอ้นี่มาให้มันกองเต็มไม่จำเป็นครับง่ายๆมากเลยครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆคนมีผักสักนิดนึงนะขึ้นช่ายนะครับใส่เยอะๆได้เลยฮะไม่มีปัญหาวุ้นเส้นก็ดีมากๆนะครับขอบคุณสำหรับทุกแชร์ทุกไลค์แค่เข้ามาชมนี่ก็เป็นพระคุณมากแล้วนะครับขอบคุณมากแล้วเจอกันเทปหน้ายังไม่รู้จะทำอะไรอาจจะง่ายไปกว่านี้อีกครับผมขอบคุณมากครับมันอร่อยจริงนะจอม เราชอบอ่ะอื้อหือ